อยู่บนขบวนรถไฟนะคะตอนนี้กำลังข้ามสะพานแม่น้ำแควขบวนที่ 9257 นะคะวันที่ 18 ตุลา 2560 ค่ะนี่จะให้ดูบรรยากาศนะคะจะให้ดูบรรยากาศผู้คนมากมายเลยนะท่องเที่ยวเต็มลำเลย เราก็สนุกสดใสได้ตลอดก่อนเราก็เสียวๆเหมือนกันได้อยู่ค่ะได้อยู่ได้อยู่ค่ะได้อยู่ไปนะจะเป็นอีกบรรยากาศนะคะนู่นตรงนู้นมีดอกอะไรเอ่ยดอกของพ่อค่ะดอกของพ่อแล้วก็มีป้ายคำว่ากาญจนบุรีไปฝั่งนี้บ้างเป็นอย่างนี้นะคะแบบเนี่ยเราก็จะเห็นแบบบรรยากาศรถไฟ